ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระองค์ธรรมเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงมีพระสูตรหนึ่งถ้าเราจำได้ที่พระองค์บอกว่าพยายามมีผลความเพียรมีผลนะและในพระสูตรนี้ก็จะสอดรับกันนะว่าถ้าเราเนี่ยพยายามบำเพ็ญธรรมที่สูงยิ่งขึ้นไปนะประณีตขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้แจ้งซึ่งวิมุตตินะอันยอดเยี่ยมได้นะโดยบาลีจะใช้คำว่าอุตรุตริงปณีตะปณีตังวายมะมานานะอุตรุตริงก็คือสูงขึ้นยิ่งขึ้นนะปณีตะปณีตังก็คือประณีตขึ้นไปนะวายมะมานาก็คือความพยายามนะความพยายามความเพียรของเราที่พยายามจะทำความเพียรของคนกลุ่มนี้ทำให้พระผู้มีพระภาคต้องแย้มพระโอษฐ์แล้วก็เป็นที่สงสัยกับพระอานนท์เช่นเคยนะว่าทำไมพระศาสดาของเราจึงทรงแย้มพระโอษฐ์นะเรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จไปในโกศลชนบทโกศลชนบทนี่เป็นที่พระเจ้าประเสนที่โกศลบอกว่าพระผู้มีพระภาคเป็นชาวโกศลนะและข้าพระองค์ก็เป็นชาวโกศลพระผู้มีพระภาคเป็นกษัตริย์ข้าพระองค์ก็เป็นกษัตริย์อย่างนี้นะในข้อธรรมครั้งนั้นเนี่ยพระศาสดาทรงรับรองคำพูดของพระเจ้าประเสนที่โกศลนะนั้นก็ทำให้เราได้ทราบว่าพระศาสดาของเราเนี่ยเป็นชาวโกศล ตามในพระสูตรนะที่พระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยได้พูดเอาไว้และพระเจ้าทรงรับรองซึ่งช่วงนั้นก็พระผู้มีพระภาคก็อายุต้อง80แล้วซึ่งพระเจ้าประเสนที่โกศลบอกว่าข้าพระองค์อายุ80พระผู้มีพระภาคก็80แสดงว่าเกิดปีเดียวกันเลยพระผู้มีพระภาคจาริกไปในโกศลชนบทพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์หมู่ใหญ่ขณะที่เสด็จดำเนินไปตามหนทางไกลได้ทอดพระเนตรเห็นสาระป่าใหญ่ณประเทศแห่งหนึ่งจึงทรงแวะลงจากหนทางเสด็จเข้าไปสู่ป่าสาระครั้นเสด็จถึงแล้วจึงทรงทำการแย้มให้ปรากฏณที่แห่งหนึ่งครั้งนั้นท่านพระอานนท์ได้คิดว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระผู้มีพระภาคทรงกระทำการแย้มให้ปรากฏพระตถาคตย่อมไม่ทรงกระทำการแย้มให้ปรากฏด้วยไม่มีเหตุครั้งนั้นพระอานนท์จึงได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระผู้มีพระภาคทรงกระทำการแย้มให้ปรากฏพระตถาคตย่อมไม่ทรงกระทำการแย้มให้ปรากฏด้วยไม่มีเหตุพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์เรื่องได้เคยมีมาแล้วคือณประเทศแห่งนี้ได้เป็นเมืองมั่งคั่งกว้างขวางมีชนมากมีมนุษย์หนาแน่นก็พระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะทรงอาศัยอยู่ในพระนครนั้นก็อุบาสกนามว่าพระเวสีของพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะเป็นผู้ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีลอุบาสกประมาณ500คนผู้อันพระเวสีอุบาสกชี้แจงชักชวนก็ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีลคนเป็นผู้นำคนเนี่ยถ้า
ไม่ทำศีลให้บริบูรณ์ลูกน้องก็ไม่บริบูรณ์เห็นนะก็สำคัญที่ผู้นำผู้นำไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหมู่คณะบริษัทประเทศชาติหรือองค์กรใดๆเนี่ยนะถ้าเป็นคนดีนะก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ตามเนี่ยดีไปด้วยนะถ้าไม่ดีก็ไม่ดีตามอีกเหมือนกันครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสกได้คิดว่าก็เราเป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนอุบาสกประมาณ500คนเหล่านี้และเราก็เป็นผู้ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีลแม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ก็เป็นผู้ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีลต่างคนต่างก็เท่ากันไม่ยิ่งไปกว่ากันภิฉะนั้นเราควรปฏิบัติ ให้ยิ่งกว่านะเขาก็เลยคิดว่าจริงๆเราเป็นหัวหน้าเขาเป็นลูกน้องเนี่ยก็ไม่มีความต่างกันเลยต่างก็ทุศีลเหมือนกันนะไม่มีศีลเหมือนกันเขาก็เลยคิดว่าเราต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสก ได้เข้าไปหาอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นแล้วได้กล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ตั้งแต่วันนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงจำเราไว้ว่าเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลครั้งนั้นอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้ยินว่าพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้ามีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนเราทั้งหลายก็พระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าจักเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลก็ฉะไหนเราทั้งหลายจะทำให้บริบูรณ์ในศีลไม่ได้เล่าครั้งนั้นอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้เข้าไปหาพระเวสสีอุบาสกแล้วกล่าวว่าตั้งแต่วันนี้ไปขอพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าจงจำอุบาสก500แม้เหล่านี้ว่าเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลลูกน้องอีก500ก็เลยรักษาศีลมั่งนะครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสกได้คิดว่าก็เราแลเป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนอุบาสกประมาณ500เหล่านี้และเราก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลแม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลต่างคนต่างก็เท่ากันไม่ยิ่งไปกว่ากันภิฉะนั้นเราควรปฏิบัติให้ยิ่งกว่าก็เลยพิจารณาอยากจะทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่าลูกน้องของตัวเองนะครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสกได้เข้าไปหาอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นแล้วกล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลายตั้งแต่วันนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงจำเราไว้ว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านครั้งนั้นอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้คิดว่าพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าเป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนเราทั้งหลายพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าจักประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านก็ฉะไหนเราทั้งหลายจักเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านไม่ได้เล่าครั้งนั้นอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้เข้าไปหาพระเวสสีอุบาสกแล้วกล่าวว่า
ตั้งแต่วันนี้ไปขอพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าจงจำอุบาสก500แม้เหล่านี้ว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสกได้คิดว่าก็เราแลเป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนอุบาสกประมาณ500เหล่านี้และเราก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลแม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลและเราก็เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านแม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ก็เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านต่างคนต่างก็เท่ากันไม่ยิ่งไปกว่ากันภิฉะนั้นเราควรปฏิบัติให้ยิ่งกว่าพระเวสสีอุบาสกก็ต้องการให้ทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะนี่เป็นการทำความเพียรนะในฝั่งดีฝั่งกุศลนะให้สูงขึ้นเขาทำอะไรให้สูงขึ้นลองเดากันรักษาศีลก็แล้วประพฤติพรหมจรรย์ก็แล้วลำดับถัดไปคืออะไรนะครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสกได้เข้าไปหาอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นแล้วกล่าวว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายตั้งแต่วันนี้ไปขอท่านทั้งหลายจงจำเราไว้ว่าเป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียวเว้นการบริโภคในราตรีงดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลจาก3มื้อเหลือ1มื้ออีกนะครั้งนั้นประมาณอุบาสกเนี่ยประมาณ500เหล่านั้นได้คิดว่าพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าเป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนเราทั้งหลายพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าจักเป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียวเว้นการบริโภคในราตรีงดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลก็ฉะไหนเราทั้งหลายจักเป็นผู้บริโภคมื้อเดียวเว้นการบริโภคในราตรีงดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลไม่ได้เล่าครั้งนั้นอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้เข้าไปหาพระเวสสีอุบาสกแล้วกล่าวว่าตั้งแต่วันนี้ไปขอพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าจงจำอุบาสก500แม้เหล่านี้ว่าเป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียวงดการบริโภคในราตรีงดการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลลูกน้องอีก500ก็เลยทำบ้างครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสกก็ได้คิดว่าก็เราแลเป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนอุบาสกประมาณ500เหล่านี้และเราก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลแม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีลและเราเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านแม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ก็เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติเว้นไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมของชาวบ้านและเราเป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียวงดการบริโภคในราตรีงดการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลแม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ก็เป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียวงดการบริโภคในราตรีงดการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลต่างคนต่างก็เท่ากันไม่ยิ่งไปกว่ากันภิฉะนั้นเราควรปฏิบัติให้ยิ่งกว่า
ความเพียรนะปณีตะปณีตังนะให้ประณีตขึ้นไปครั้งนั้นพระเวสสีอุบาสกได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะถึงที่ประทับแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคพระเวสสีอุบาสกได้บรรพชาอุปสมบทแล้วในสำนักพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็พระเวสสีภิกขุอุปสมบทแล้วไม่นานหลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวไม่นานนักก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ก็แลพระเวสสีภิกขุได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลายดูก่อนอานนท์ครั้งนั้นอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้คิดว่าพระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้ามีอุปการะมากเป็นหัวหน้าชักชวนเราทั้งหลายก็พระเวสสีอุบาสกผู้เป็นเจ้าจักปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกบวชเป็นบรรพชิตฉะไหนเราทั้งหลายจักปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ได้เล่าครั้งนั้นอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระนามกัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะถึงที่ประทับแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายพึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคพระนามกัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะแล้วครั้งนั้นพระเวสสีภิกขุได้คิดว่าเราแลเป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งวิมุตติสุขอันเป็นธรรมชั้นเยี่ยมนี้โอ๋หนอภิกขุประมาณ500แม้เหล่านี้ก็พึงเป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งวิมุตติสุขอันเป็นธรรมชั้นเยี่ยมนี้ครั้งนั้นภิกขุประมาณ500เหล่านั้นต่างเป็นผู้หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวเห็นไหมถึงจะบวชกัน500นะเราสังเกตดูว่าเวลาเขาบวชแล้วก็ฟังธรรมพอฟังธรรมแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปทุกคนก็จะหลีกออกจากหมู่ด้วยกายนะเป็นผู้อยู่ผู้เดียวแล้วก็ประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธินะกระทำการวิเวกหลีกเล้นไม่นานนักก็ได้ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ได้รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ภิกขุประมาณ500เหล่านั้น
มีพระเวสสีภิกขุเป็นประมุขพยายามบำเพ็ญธรรมที่สูงขึ้นไปปราณีตขึ้นไปได้ทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันเป็นธรรมชั้นเยี่ยมด้วยประการฉนี้ดูก่อนอานนท์เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจักพยายามบำเพ็ญธรรมที่สูงขึ้นไปปราณีตขึ้นไปจักทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันเป็นธรรมชั้นเยี่ยมดูก่อนอานนท์เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แลคำว่าพยายามบำเพ็ญธรรมที่สูงขึ้นไปปราณีตขึ้นไปนะก็คืออุตรุตตริงปณีตะปณีตังวายมะมานานะวายมะมานาก็คือความเพียรความพยายามนะปณีตะปณีตังก็คือปราณีตขึ้นนะอุตรุตตริงก็คือสูงขึ้นเพิ่มขึ้นให้ดีขึ้นนะความเพียรของเรานะเมื่อพยายามทำให้ดีขึ้นสูงขึ้นปราณีตขึ้นนะที่สุดก็จะทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันยอดเยี่ยมได้นะเป็นวิมุตติอันไม่กลับกำเริบนะอันนี้ก็เป็นเหตุให้พระศาสดาถึงกับแย้มพระโอษฐ์นะเมื่อเดินทางมาถึงโกศลชนบทณประเทศแห่งนี้นะดูแล้วพระผู้มีพระภาคก็ทรงชื่นชมนะลักษณะของผู้ที่มีการพัฒนาปรับปรุงตัวเองเนี่ยขึ้นไปเห็นนะตั้งแต่การที่ไม่มีศีลเลยจนกระทั่งมามีศีลยิ่งขึ้นไปนะจนกระทั่งสามารถออกบวชแล้วก็บรรลุธรรมชั้นสูงสุดได้นะแล้วก็นำพาหมู่คณะนะเป็นจำนวนมากให้ได้รู้ธรรมตามนะได้ประพฤติปฏิบัติดีตามได้บรรลุธรรมตามนะได้ทำสิ่งที่เป็นกุศลยังประโยชน์ต่อหมู่คณะมหาชนนะลักษณะอย่างนี้ก็ทำให้พระองค์ถึงกับแย้มพระสวนนะนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งนะที่ถ้าเรานะได้นำไปพิจารณานะความพยายามความเพียรของเราที่กระทำนะก็จะไม่สูญเปล่าดังนั้นถ้าใครปฏิบัติตอนนี้อยู่ในขั้นใดแล้วนะอย่างน้อยก็พยายามทรงเอาไว้นะทรงเอาไว้ให้แน่นเหมือนโคภูเขานะที่พระองค์ตรัสว่าเวลามันจะก้าวขึ้นไปเนี่ยนะมันก็จะให้ขาทั้งสองข้างให้ขาหลังมันแน่นก่อนแล้วมันก็ยกเท้าคู่หน้าขึ้นไปพอยกเท้าคู่หน้าขึ้นไปแล้วมันก็ทำเท้าคู่หน้าให้มั่นคงแล้วมันก็ค่อยยกเท้าคู่หลังขึ้นไปมันทำอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆนะมันก็จะสามารถที่จะเดินไปณพื้นที่อันขรุขระนะเป็นเหวเป็นผานะพื้นที่สูงชันได้นะอันนี้เป็นลักษณะของโคภูเขานะเราก็พยายามทรงไว้ซึ่งสภาพธรรมของเรานะถ้าเรามีศีลดีแล้วเราก็พยายามดำรงศีลห้าเราให้มั่นคงก่อนส่วนใครยังไม่มีศีลห้าที่มั่นคงก็พยายามขึ้นไปนะเหมือนแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์ตอนเป็นนักเรียนก็ช่วงต้นไม่ได้รักษาศีลอะไรแต่ก็มาได้ยินได้ฟังศีลห้าก็กลัวก็ว่าจะทำไม่ได้แต่ก็ลองดูก็รักษาศีลตอนนอนก่อน
นะตอนนอนไม่ได้ทำผิดอะไรก็คิดว่ารักษาศีลตอนนอนเนี่ยอย่างน้อยก็ได้หน่อยหนึ่งนะเราก็มองนึกว่ามันเป็นเรื่องขำๆตลกว่ารักษาศีลตอนนอนมันก็เอาเปรียบสิเนาะไม่ได้ไปกระทำอะไรก็รักษาง่ายสิแต่มันก็เข้าหลักของพระศาสดานะว่าพระองค์ให้วางจิตก่อนนอนไงว่าก่อนนอนเนี่ยจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วถึงน้อมจิตไปเพื่อการนอนมันเข้าข่ายเหมือนกันนะมันเข้าข่ายนิดหนึ่งว่าเราตั้งใจจะทำความดีตอนนอนนี่แหละนะพอทำไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็รู้สึกว่าทำแค่ตอนกลางคืนมันก็ยังได้ประโยชน์น้อยเนาะเรามาลองทำตอนกลางวันดูบ้างที่เราตื่นอยู่เนี่ยแต่เราก็ต้อง5ข้อมันดูจะยากเราก็เลยเลือก5ข้อนี้ว่าข้อไหนง่ายที่สุดสำหรับเราก็เลือกมาข้อหนึ่งตอนนั้นก็เลยเลือกข้อเดียวแล้วก็รักษาศีลข้อเดียวมาเนี่ยสักพักหนึ่งแล้วก็มันก็พอทำได้เนี่ยเราก็ไปข้อที่2นะข้อที่2ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วเราก็เริ่มที่จะอ่านหนังสือธรรมะละนะเริ่มอ่านหนังสือธรรมะอยากจะอ่านนะเราก็ได้ข้อธรรมมาเพิ่มขึ้นเราก็พยายามที่จะเริ่มภาวนาและนะพอรักษาศีลไม่พออยากทำสมาธิขึ้นไปอีกก็พยายามเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจนะอันนี้ก็มองดูแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราแบบว่าค่อยๆทำนะถ้าเรามองว่าเรามีกำลังน้อยก็ไม่เป็นไรเราก็ทำน้อยๆก่อนค่อยๆทำน้อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องไปแข่งกับใครเปรียบเทียบกับใครก็ได้เพราะถ้าแข่งกับคนอื่นเขาอินทรีย์แก่กว่าเราแหมมันจะล้ำหน้าเราไปเยอะนะเหมือนเราจะไม่ค่อยมีกำลังเราก็ทำไปทีละนิดดังนั้นใครมีกำลังอ่อนเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยมันก็จะเกิดความท้าทายกับตัวเองว่าทำไมอีกข้อมันทำไม่ได้ล่ะมันก็พอทำได้นะเราไปคิดเองว่ารักษาศีล5มันยากนะแต่พอทำแล้วมันก็รู้สึกเกิดความภูมิใจว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เรานั่งปรุงแต่งนี่นะอย่างน้อยเราได้สักครึ่งวันหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมเราก็ขยายไปวันนี้รอดแล้วเริ่มเป็นพรุ่งนี้รอดวันที่2ค่อยๆนะเพราะเวลาคนไม่เคยรักษาเนี่ยมันยากจริงๆนะจะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีการคุมอะไรเลยมันก็จะหลุดตลอดแล้วพอเวลาเรามาคุมเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเช่นการพูดเราจะรู้สึกว่าโอ้โหการพูดนี่หลุดเยอะมากเลยเดี๋ยวพูดพลาดอีกละเดี๋ยวผิดอีกละเพราะนั้นแรกๆทำยังไงเราคุมวาจาไม่ทันพูดให้น้อยเราก็เลยเริ่มตีกรอบตัวเราเองว่าเราจะพูดน้อยๆหน่อยไม่งั้นยิ่งพูดเยอะยิ่งผิดนะคนมันไม่ได้ฝึกมันก็จะพูดไปตามสถานการณ์ตามเหตุอะไรของมันน่ะคิดปรุงแต่งมันก็พูดไปแล้วมันก็มาคิดทีหลังพลาดอีกแล้วผิดอีกแล้วอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราก็ตีกรอบแล้วเราจะพูดน้อยๆมันก็ดีขึ้นใช่ไหมซึ่งอย่างภิกขุใหม่มาบวชเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ให้ภิกขุเก่าแนะนำว่าให้เธอเนี่ยเป็นผู้พูดแต่น้อยคำหยุดการพูดพร่ำเสียเถิดนะก็ให้คุมวาจาด้วยการพูดให้น้อยอันนี้เวลาเราพูดน้อยๆเนี่ยในหมู่เพื่อนฝูงเราก็จะรู้สึกว่าแปลกไป
เป็นอะไรไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดจาแต่ก็ไม่เป็นไรมันจะเป็นสักพักหนึ่งแต่เพื่อการฝึกของเราแล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆใจนะมันอยากจะพูดอยู่ตลอดนั่นแหละนะแต่พอทำไปปุ๊บเนี่ยมันเริ่มที่จะชำนาญขึ้นดูใจตัวเองดูจิตตัวเองเป็นขึ้นว่ามันต้องมองมาในใจนะระวังในใจจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มพูดได้เป็นปกติขึ้นแล้วเราก็จะมีความระวังละเรารู้แล้วว่ามันต้องปรุงก่อนปรุงปุ๊บแล้วมันจะพูดเราก็จะคอยระวังคำพูดอย่างเนี้ยจากนั้นวาจาเนี่ยเราก็ค่อยๆพัฒนาไปเราไม่รู้หรอกว่าการพัฒนาทางวาจาเนี่ยมันมีอานิสงส์เยอะมากเลยการที่เราคุมวาจาระมัดระวังเรื่องวาจาเนี่ยมันทำให้คำพูดของเราเนี่ยเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือนะมันได้รับผลวิบากตรงนี้ว่าเวลาเราพูดอะไรเนี่ยคนจะเชื่อถือมันก็แปลกแต่เราก็ตอนนั้นไม่รู้หรอกแต่พอมารู้พระสูตรแล้วมองย้อนหลังไปนะในอดีตเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นเพราะผลของกรรมตัวนี้นะดังนั้นถ้าใครฝึกคุมวาจาเนี่ยนะสัมมาวาจา4เนี่ยเราลองดูเถอะเวลาเราทำการค้าขายหรือทำกิจการงานอะไรเนี่ยคนจะเชื่อคำพูดเราซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะเรื่องคำพูดเนี่ยเวลาเจรจาค้าขายหรือติดต่อประสานงานอะไรเนี่ยถ้าคำพูดเรามีเครดิตเนี่ยคนเชื่อถือคำพูดเนี่ยการติดต่องานเนี่ยมันจะง่ายมากเลยมันไม่ต้องมีสัญญาก็ได้อะไรก็ได้เอายืมไปก่อนให้ไปก่อนนะงานมันจะราบลื่นมากมันจะเกิดความสะดวกในการทำงานทางโลกของเรานะอันเนี้ยมันก็อยู่ที่เราฝึกและมันจะเป็นผลวิบากกรรมดีตรงเนี้ยมันจะตอบสนองเรานะ แล้วยิ่งถ้าเราเป็นคนที่เริ่มที่จะไม่ดื่มสุราในหมู่เพื่อนฝูงอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาที่เราก็มีดื่มสุราบ้างอะไรบ้างแต่นานๆไปเราก็เริ่มเห็นโทษนะเริ่มเห็นโทษว่ามันกินกันแบบว่าอ้วกกันเละเทะไปหมดเลยนะเวลามีงานมีอะไรก็ทานจนแบบว่าในโรงนอนเนี่ยมันอ้วกจนแบบมันเหม็นมากเลยโยมนะอ้วกมันลงไปกับไม้นะขัดล้างแล้วมันก็ไม่หมดนะมันซึมอยู่ในไม้โรงนอนมันจะเหม็นเปรี้ยวเหม็นเขียวนะแล้วเราก็เริ่มเห็นโทษของการดื่มสุราใช่ไหมเราก็ค่อยๆลดมันก็ค่อยๆลดมาเองนะเช้ามาก็ปวดหัวไม่เกิดประโยชน์เริ่มเห็นโทษแล้วเราก็ลดลงนะอันเนี้ยมันต้องใคร่ควรโทษนะใคร่ควรโทษของการกระทำในสิ่งนั้นแล้วเราก็จะสามารถพัฒนาตนเองขึ้นมาได้นะแล้วมันก็จะมีแบบว่าคือในสังคมไอการที่เราเคยทานแล้วต่อมาเราไม่ทานเนี่ยนะมันก็จะรุ่นพี่รุ่นน้องก็พี่เปลี่ยนไปนะน้องเปลี่ยนไปอะไรนะเราก็ต้องทนสภาพตรงเนี้ยนะหรือว่ามีการยืดหยุ่นปณีประนอมกันในระดับหนึ่งระยะหนึ่งนะของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ยแต่เราก็ต้องพยายามที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดขึ้นไปแล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะยอมรับเราเองแหละนะพอเราค่อยๆทำไปเขาก็ค่อยๆยอมรับต่อไปเนี่ยเขาก็ไม่ขยันขยอเราแล้วล่ะเขาก็ตามสะดวกน้องตามสะดวกพี่นะไปงานไหนเขาก็เสิร์ฟน้ำเปล่าให้เราละหรือโค้กหรืออะไรต่ออะไรนะแทนท้ายรถเราก็จะมีลังน้ำเปล่าแทนลังเหล้าใช่ไหมไม่งั้นเนี่ยมันก็จะพกกันแต่เหล้ากินแต่เหล้ากันตลอดนะทำลายตัวเอง
ใช่ไหมไม่เกิดประโยชน์นะเสียงานก็เสียนะเสียสุขภาพก็เสียนะดังนั้นการมีศีลห้าเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะมีประโยชน์มากต่อตัวเองแล้วก็สังคมแล้วก็หมู่คณะและเราก็จะเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือในสังคมนะเป็นคนที่น่าเชื่อถือเวลาติดต่อประสานงานอะไรเนี่ยไปพูดจาอะไรมันมีน้ำหนักนะมีน้ำหนักของความดีอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นวิบากกรรมที่มันจะส่งผลต่อตัวเราเองนะดังนั้นความพยายามของเราเนี่ยที่ค่อยๆมีค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวหน้าในความดีเพิ่มขึ้นทีละนิดจากนั้นเราก็เสริมด้วยการรักษาอุโบสถสักหน่อย7 วันสักครั้งหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์วันที่เราสะดวกเราก็แถมอุโบสถ8ประการสักนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระศาสดาเนี่ยแนะนำชุมชนชาวสักกะซึ่งเป็นโสดาบันกันทั้งหมู่บ้านว่าพวกเธอรักษาอุโบสถ8ประการกันบ้างไหมเนี่ยชุมชนชาวสักกะก็บอกไม่ได้รักษาเลยพระเจ้าค่ะประมาทนะเนี่ยนะให้รักษากันบ้างในทุกๆวันเพ็ญ14หรือ15ค่ำแล้วก็8ค่ำแห่งปักอย่างเงี้ยนะ ชุมชนชาวสักกะก็เลยเริ่มที่จะรักษาอุโบสถ8ประการนะเพื่อความพัฒนาขึ้นของความเป็นโสดาบันหรือถ้าเราไม่มองในมุมของศีลเราก็มองในมุมของการภาวนาว่าเราจะเพียรพยายามมากขึ้นนะในอิริยาบถต่างๆที่เรารู้สึกว่าอิริยาบถเนี้ยเราเผลอความเพียรไม่ต่อเนื่องเราจะพยายามรู้ลมหายใจให้ต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆตรงไหนเราเผลอเราลืมตอนทานอาหารนะตอนไปทำงานตอนไปดูหนังฟังเพลงตอนไปทำกิจอะไรก็ตามนะนั่งรถเมล์นั่งรถทัวร์นั่งรถโดยสารเครื่องบินลงเรือเราคิดดูสิคนนั่งเรือข้ามฟากคนนั่งรถทัวร์อยู่เนี่ยจะมีสักกี่คนที่นั่งรถทัวร์ไปแล้วอยู่กับลมหายใจไปใช่ไหมก็นั่งรถทัวร์ไป 4-5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงฟุ้งไปเรื่อยๆนั่งคิดปรุงแต่งไปหลับไปบ้างปรุงไปบ้างนะแต่ถ้าเราใช้เวลาตรงเนี้ยกับการภาวนาเนี่ยโอ้โหการเดินทาง 4-5 ชั่วโมงของเราเนี่ยมันได้ภาวนาเยอะเลยไหนๆก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็นั่งอยู่กับลมหายใจสิคิดไปก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีระหว่างนั้นเนี่ยอยู่กับลมเลยนะใครเดินทางเครื่องบิน ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศระหว่างนั้นไม่ได้ทำอะไรก็นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละนะได้ความปลอดภัยด้วยนะมีธรรมะรักษาไปตลอดนะเดินทางด้วยอานาปานสติใช่ไหมธรรมะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมนะมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้เนี่ยเราก็เดินทางแบบธรรมะคุ้มครองเราก็อยู่กับลมหายใจก็พยายามฝึกอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เราเดินทางก็ได้หรือถ้าเราเป็นผู้ที่ขับรถเองนะเราก็พยายามใช้สติอธิษฐานการงานโดยที่จิตใจจดจ่ออยู่กับการงานเหมือนอย่างเงี้ยให้ภิกขุทายูริเทนเสื่อลำแพนเนี่ยนะเราจะเห็นว่าภิกขุบางรูปทาแบบปราณีตบางรูปทาไม่ปราณีตเราเห็นการคุมใจของเขาเพราะเราก็เคยเป็นเวลาเราทำงานศิลปะอะไรที่มันแผ่นใหญ่ๆพื้นเนี่ยมันก็อยากให้เสร็จมันก็ทาสเปะสปะนะ
กวาดไปกวาดมาเละเทะไปหมดเลยนะไม่ประณีตมันทำด้วยความอยากนะแต่บางรูปทาเนี่ยแหมประณีตมากเป็นระเบียบนะจัดระเบียบในการทานะเราเห็นถึงความประณีตภายในใจของเขาเลยว่าใจเขาก็ควบคุมความอยากไปด้วยใจมันอยากเสร็จมันอยากเร็วอะทั้งนั้นน่ะนะแต่เราก็คุมนะเวลาเขารักษาคนบ้าเนี่ยคนจิตไม่ปกติเนี่ยเขาให้ทำเรื่องพวกนี้นะเขาให้ทำงานศิลปะเพื่อให้ควบคุมกายให้จิตอยู่กับกายนะดังนั้นงานอย่างเนี้ยมันทำให้เราภาวนาได้ดีเลยนะเราจะดูการปรุงแต่งของจิตที่มันควบคุมอายตนะของเราระหว่างทาใจไปไหนดึงกลับมาตรงนี้ระหว่างทาแม้ใจมันอยากเสร็จอยากเร็วไม่เอาตรงนี้ให้ปราณีตนะทำให้เรียบร้อยให้เป็นระบบระเบียบงานก็ปราณีตด้วยได้คุมใจด้วยนะก็เป็นสติอธิษฐานการงานใช่ไหมอยู่กับการงานของเราในปัจจุบันมันปรุงไปอย่างไรแล้วไม่ละนันทิละนันทิละนันทิตลอดอย่างเงี้ยเราได้ภาวนาตลอดฉะนั้นเวลาจะทำการงานทำกิจกวาดลานวัดบ่ายสามมากวาดลานวัดเรากวาดไปเนี่ยดูซิใจเราไปไหนนะแม่โคเล็มหญ้ากินโคแม่ลูกอ่อนเนี่ยเล็มหญ้ากินก็ต้องยังไงชำเลืองดูลูกน้อยลูกมันยังอยู่ดีไหมเนี่ยมีตัวไหนมันไปเตะเตะออกไปที่อันตรายบ้างนะก็ต้องมีการระมัดระวังในจิตของตัวเองนะจิตมันจะปรุงไปอย่างไรดึงกลับมาอยู่ที่การกวาดนะงานทางโลกก็ปราณีตเห็นนะงานทางธรรมก็ได้นะนี่คือลักษณะของผู้เป็นอริยะก็จะมีความระมัดระวังภายในจิตของตนเองอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ได้เห็นการเกิดการดับการเกิดการดับนะจิตเป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วโอ้โหมันเปลี่ยนจริงๆยืนกว่าอยู่ตรงนี้ใจมันไปต่างประเทศไปปรุงไปบ้านไปที่ไหนไปอดีตไปอนาคตโอ้เดินทางเหลือเกินเลยนะปรุงแต่งไม่เลือกทิ้งอย่างเดียวทิ้งอารมณ์ก็คือการทิ้งอะไรทิ้งภพนะทิ้งที่ตั้งวิญญาณก็คือทิ้งผืนนาก็คือการทิ้งกรรมนะเห็นนะทิ้งทั้งกรรมทิ้งทั้งภพผืนนาที่ตั้งวิญญาณนิสัย นิสัยฝั่งกุศลก็เกิดขึ้นเรียกว่าอุปนิสัยนิสัยในการทิ้งภพในการทิ้งอุปติการอุบัติขึ้นในภพการทิ้งชาติความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในภพนะเราก็ฝึกทิ้งอยู่ที่เราทันตรงไหนเราทันตรงไหนแล้วเอาตรงนั้นรู้ตัวปุ๊บรีบละเลยนะและนี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงนะภาวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานินะคือการได้มาซึ่งพบสังโยชน์ตัวนี้เราละอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานินะการอุบัติขึ้นในภพสังโยชน์ตัวนี้เราก็ละเห็นนะสัญโยคะการผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินเราก็ละเจริญงอกงามไพบูลย์ละเป็นชาตินะมันจะนำไปซึ่งชราและมรณะ แต่เราไม่ปล่อยให้มันชรามรณะเองเพราะถ้าเราปล่อยให้มันชรามรณะจางคลายและดับเองเราก็ติดนิสัยไงติดนิสัยในการเพลิดเพลินในภพสิเนหาในภพนะมันก็ไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ได้แก้ไขอนุสัยเดิมๆของเราเลย
ซึ่งนี้เป็นสังโยชน์เบื้องสูงพระผู้มีพระภาคจึงให้เราเนี่ยไม่เพลิดเพลินในภพนะไม่สิเนหาในภพไม่เล่าร้อนซึ่งภพไม่แสวงหาภพก็คือการแสวงหาอารมณ์นั่นเองเราจึงต้องมาสร้างอารมณ์อันเดียวพระศาสดาจึงให้เรามามีอารมณ์อันเดียวโดยอาศัยกายของเรานี่แหละเพราะกายของเราถ้าเอาจิตมาตั้งอาศัยเมื่อใดกายจะได้รับการรักษาเมื่อนั้นแต่ถ้าจิตไม่อยู่กับกายเท่ากับกายดับกายไม่ได้รับการรักษากายก็จะอาพาธมากเกิดความชำรุดเสียหายเหมือนตัวเรือนที่หลังคามุงไม่ดีฝนตกลงมาก็รั่วตัวเรือนเปียกแฉะนะตัวเรือนเกิดความเสียหาย ลักษณะเดียวกันดังนั้นพระศาสดาก็ต้องการให้เรารักษากายนี้ไว้เพื่ออยู่ประพฤติปฏิบัติไปจนกว่าจะบรรลุธรรมขั้นสูงยิ่งขึ้นไปพระองค์ก็เลยแนะนำให้เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติกายคตาสติเนี่ยปฏิบัติได้หลายอย่างนะการอยู่กับลมหายใจก็เป็นกายคตาสติการอยู่กับอิริยาบถใหญ่ๆเช่นเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนนี่ก็เป็นกายคตาสติการอยู่กับอิริยาบถที่ ย่อยลงไปนิดนึงเช่นการเหยียดแขนการคู่แขนการก้าวไปการถอยกลับการเหลียวดูแลดูนะการคู่การเหยียดการหยิบบาตรจีวรสังคติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการหลับการตื่นการพูดการนิ่งลักษณะนี้ก็เป็นกายคตาสติทีนี้เวลาย่อยลงมาเนี่ยเราย่อยแค่พระศาสดาบัญญัติพอเราไม่ต้องลงปลีกย่อยมากลงไปกว่านั้นที่พระเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติมันจะเป็นการปรุงแต่งเพิ่มเติมและมันจะเริ่มเข้าข่ายของความไม่ถูกต้องนะเช่นเราจะลงไปถึงการขยับมือขยับนิ้วขยับทุกอย่างเลยก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะเช่นว่าบางทีละคนบางคนต้องขยับนิ้วอยู่เรื่อยๆบอกว่าอันนี้กายคตาสติก็มันจะไปเข้าข่ายอะไรพระองค์บอกว่าไม่เป็นผู้หลุกหลิกด้วยมือและเท้าทั้งนั้นนี่เราบอกว่าสมมติว่าเรานั่งขยับเท้าเรื่อยๆเราบอกเรากายคตาสตินะแต่ถามว่าพระศาสดามีสอนอย่างนั้นไหมไม่มีแต่เข้าข่ายกับการกระทำที่ท่านบอกว่าไม่ควรไหมไปเข้าข่ายการกระทำนั้นก็ไม่ควรเพราะมันไปเข้ากับของไม่ควรที่พระองค์ทรงบัญญัติเนี่ยอันเนี้ยก็ให้เราเป็นกรอบในการพิจารณาเพราะบางทีคนก็ลงละเอียดไปเรื่อยบอกอ๋อกายคตาสติใช่ไหมฉะนั้นเอาอย่างนี้เลยนี่ลงละเอียดยิบไปหมดเลยกระพริบตาครั้งหนึ่งก็ต้องรู้โอ้โหปวดหัวอย่างเงี้ยแย่เลยนะดังนั้นอะไรที่พระเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติปุ๊บเราก็วางอันนี้ละเอียดเกินละไม่ต้อง เราก็เอาแค่นี้การเข้าฌาน1 2 3 4พระองค์ก็ตรัสว่าเป็นกายคตาสติการพิจารณาอสุภะความไม่งามของกายก็เป็นกายคตาสติเห็นนะเนี่ยกายคตาสติก็มีตรัสไว้หลายนัยยะที่พระองค์ตรัสสรรเสริญไว้และพระองค์ก็ทรงกระทำก็คืออานาปานสตินะแค่เรารู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เราทำแค่นี้ก็ได้เนี่ยพอเราสร้างอารมณ์อันเดียวนะเราคอยละความเพลินเรื่อยๆอันเนี้ยสังโยชน์เบื้องสูงถูกทำลายทีนี้มรรควิธีที่พระองค์ตรัสสอนเนี่ยก็จำแนกไว้เยอะพอเรารู้จักมรรควิธีลักษณะอย่างเนี้ย
แล้วพอเราไปดูมรรควิธีที่แบบต้องใช้การปรุงแต่งเราก็จะเห็นว่ามรรควิธีที่ใช้การปรุงแต่งเนี่ยมันยังสร้างภพใช่ไหมมันยังสร้างภพมันยังสร้างชาติอย่างเช่นอาหารเรปฏิกูลสัญญาการพิจารณาอาหารโดยความเป็นปฏิกูลเราเห็นอาหารปุ๊บเราก็ต้องพิจารณาละอาหารเนี่ยเดี๋ยวมันก็บูดเน่านะมันก็จะเปลี่ยนเป็นอุจจาระปัสสาวะนะมันก็กลายเป็นธาตุดินน้ำไฟลมนะก็พิจารณาไปไข้ควรไปเกิดการปล่อยวางความพอใจในรสชาติของอาหารหรือความยินดีในอาหารที่น่าปรารถนาน่าพอใจได้ไหมได้นะแต่เราสร้างภพเยอะเลยยาวเลยนะกับการที่เราเห็นอาหารปุ๊บเราก็คุมความคิดจะปรุงมาปุ๊บรีบทิ้งปรุงมาปุ๊บรีบทิ้งนะกับการที่ปรุงไปปรุงดีนะปรุงดีได้ละสังโยชน์เบื้องต่ำแต่สังโยชน์เบื้องสูงไม่ได้ถูกละสังโยชน์ที่ได้มาซึ่งภพสังโยชน์ที่ได้มาซึ่งอุปติการอุบัติในภพไม่ได้ถูกละนี่ก็น่าเสียดายโอกาสเสียดายเวลาตรงนั้นนะมันเหมือนกับเรานั่งบวกเลขเนาะ2 บวก 2 บวก 2 บวก 2 4 ครั้งนะ2ได้8อีกคนหนึ่ง2คูณ4ได้8แหมมันเขียนสั้นกว่าเราต้องเยอะนะมันได้คำตอบเดียวกันเนาะเราก็เริ่มขี้เกียจละที่จะไปนั่ง2 บวก 2 บวก 2 บวก 2ก็2คูณนะเข้าไปเป็นเลขคูณมันก็ได้ละนะอย่างเงี้ยพอเรารู้วิธีว่าอ๋อการละภพการละนันทิเป็นการละสังโยชน์เบื้องสูงและทำให้สังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยถูกละไปด้วยเราก็มาเดินมรรคตรงนี้ไม่ดีเหรอเร็วขึ้นไวขึ้นนะอันนี้ก็คือข้อเปรียบเทียบให้เราได้พิจารณาแต่ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังมันไม่พอนะความคิดมันเร็วมากมันไวมากจับไม่ทันไม่เป็นไรก็คิดไปก่อนนะเพราะว่าอาจารย์สมัยแรกๆเนี่ยพอได้ปฏิบัติเริ่มมาปฏิบัติทิ้งความคิดไม่ทันหรอกมันเร็วมากแล้วเราก็รู้สึกว่าโหยใครจะไปทิ้งความคิดทันมันยุ่งเต็มหัวไปหมดเลยมันเยอะมากนะถ้าขนาดเราเป็นขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่าการฝึกเราน้อยไงการฝึกเราน้อยความคิดเนี่ยมันจะแบบโอ้โหฝุ่นตลบอ่ะนะรู้สึกสู้ไม่ไหวแล้วก็เหวี่ยงมาคิดเรื่องกุศลนะตอนนั้นก็ทำได้แค่พิจารณาอสุภะพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูลเพราะคิดว่าตัดความคิดไม่ทันแน่นอนเลยแล้วก็ไม่มีคนให้เหตุผลสนับสนุนว่าทิ้งความคิดแล้วได้อะไรนะเมื่อไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นเหตุผลไม่เห็นภาพที่มันต่อเนื่องแล้วไม่มั่นใจมันต้องทำอย่างนี้หน้ามันถึงจะละกิเลสได้แล้วก็ใช้การคิดนะพิจารณาเรื่องอสุภะเรื่องอาหารเป็นปฏิกูลซึ่งก็อยู่ในกรอบของพระศาสดาเป็นการเห็นโทษของรูปเป็นการปล่อยวางมรรควิธีเพื่อการปล่อยวางสังโยชน์เบื้องต่ำ5อย่างเงี้ยแต่พอเราทำไปเนี่ย ความที่อยากพ้นทุกข์เร็วดับทุกข์ได้เร็วขึ้นความที่มันตะเกียกตะกายมันดับทุกข์ได้ช้านะถ้าตายไปตอนนี้ทำยังไงยังพิจารณาอยู่เลยปิติก็ยังไม่ได้นะ
อารมณ์ตรงนั้นก็ยังดับไม่ได้มันตายไปก่อนมันจะทำยังไงเนี่ยมันมีเร็วกว่านี้ไหมซึ่งเราทำไปเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าอย่างการพิจารณาอสุภะการพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูลเนี่ยมันก็ละได้นะมันละกิเลสได้แต่มันใช้เวลานิดนึงกว่าพิจารณากว่ามันจะเกิดปิติเกิดความซาบซึ้งนะเกิดความเห็นจริงแล้วใช้เวลาพอสมควรการใช้เวลาพอสมควรตรงนั้นเนี่ยเมื่อเราทำมากเนี่ยมันจะใช้เวลาน้อยลงจนกระทั่งเราพิจารณาแป๊บหนึ่งมันก็วางได้พิจารณาแป๊บหนึ่งวางได้แต่เราก็ยังไม่พอใจมันน่าจะมีอะไรที่เร็วกว่านี้นะเพราะการตะเกียกตะกายของเราเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงข้อปฏิบัติที่ละเอียดขึ้นไปนะว่าอย่างนี้เราก็ทิ้งอารมณ์ตรงนั้นเลยก็ได้นี่นะต่อไปก็เลยเริ่มที่จะทิ้งอารมณ์ตรงนั้นแล้วก็มองอารมณ์ตรงนั้นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดาแล้วเราก็ดับมันเลยมันก็ทำให้รู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันเร็วขึ้นเยอะเลยมันไม่ต้องไปปรุงเยอะแต่ช่วงต้นที่เรายังไม่เจอพระสูตรเราก็ขาดความมั่นใจว่าทำอย่างนี้มันจะถูกไหมเนี่ยนะแต่เราก็ว่ามันก็ดับได้นี่มันก็น่าจะถูกนะทำยังไงก็ได้ให้มันดับทุกข์ได้นะแต่พอเรามาเจอพระสูตรมันก็จะเหมือนกับการที่มาเปิดธรรมที่ยืนยันว่าที่เดินมาอย่างเงี้ยถูกแล้วนะมีผู้เจ้าเนี่ยทรงรับรองทรงบอกเอาไว้ว่าอย่างเงี้ยได้ดังนั้นพุทธวจนะเนี่ยก็จะเป็นตัวยืนยันถ้าบางทีเนี่ยเราปฏิบัติไปโดยที่ยังไม่มีสุตตะแล้วมันก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วเราเกิดขาดความมั่นใจว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกไหมเราก็กลับมาอ่านพระสูตรพอกลับมาอ่านพระสูตรแล้วเจอในแบบที่เราได้ทำเนี่ยมันจะเหมือนเปิดเฉลยมันก็จะรู้สึกถึงความมั่นใจว่าไอ้ที่เราเดินมาเนี่ยถูกละนะดังนั้นคนที่ประพฤติปฏิบัติไปเนี่ยมันก็ต้องการที่จะตรวจสอบตนเองไงว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยนะพอทำไปมันเหมือนแปลกๆทำอยู่คนเดียวหรือเปล่านะหรือไอ้ที่ทำมันถูกไหมนะ มันก็ต้องมีการเช็คบ้างสุตตะเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากนะที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดความมั่นใจว่าการประพฤติปฏิบัติของเราเนี่ยไม่ผิดแนวทางดังนั้นก็อย่างที่บอกเนี่ยโสดาบันเนี่ยจะหมดวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลในเส้นทางในมรรคในหนทางปฏิปทาที่จะเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์เนี่ยเขาจะไม่สงสัยละเหมือนบุคคลตกน้ำ7 จำพวกผู้ที่ลอยตัวขึ้นได้แล้วมั่นคงแล้วพอจะว่ายน้ำเนี่ยต้องเหลียวดูรอบๆก่อนว่าฝั่งอยู่ไหนไม่ใช่ว่ายตะพึดตะพือไปเลยมีแรงก็ว่ายออกนอกฝั่งยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ไหมต้องเหลียวดูรอบๆดังนั้นการที่อุปมาตรงเนี้ยว่าลอยตัวแล้วนะผู้เจ้าอุปมาเนี่ยพวกนี้ลอยตัวอยู่แต่ยังไม่เหลียวดูกับพวกลอยตัวมั่นคงเนี่ยแล้วเหลียวดูรอบๆแค่เหลียวดูเนี่ยต่างกันเยอะนะคุณมั่นคงเท่ากันเนี่ยนะไม่จมแล้วล่ะแต่ยังไม่เหลียวดูเนี่ยนะยังไม่รู้หนทางนะยังไม่รู้เส้นทางว่าจะไปยังไงแต่พอเห็นเส้นทางปุ๊บฝั่งอยู่นี่ชัดเจนแล้วนี่ไงหมดวิจิกิจฉาหมดความสงสัยลังเลดังนั้นบางทีบางคนสงสัยว่าวิจิกิจฉาเนี่ยของโสดาบันเนี่ยสังโยชน์ใน3ข้อแรกเนี่ยมันหมายถึงอะไรเนี่ยอุปมาตรงเนี้ยแสดงถึงความชัดเจนเราเอาอุปมาในบุคคลตกน้ำ7 จำพวกตรงเนี้ยไปได้เพราะไม่งั้นความเพียรของเราที่จะทำเนี่ยมันต้องไม่สูญเปล่าสิคุณจะเพียรว่ายเข้าหาฝั่งหรือเพียรว่ายออกจากฝั่งล่ะว่ายเหมือนกันแต่ว่ายออกจากฝั่งก็
ไปหลบจบเลยนะขยันแต่เดินผิดทางดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะชาวพุทธจำนวนไม่น้อยนะที่เพียรไปคนละทางนะมีบางคนเขาไปนอนในโรงมาเนี่ยเขาทรมานมากเลยแต่เขาเพียรนะเขาคิดว่ามันได้นะเนี่ยเขาอดทนมีความเพียรที่จะอดทนเหมือนปริพาชกเนี่ยเพียรในการยืนทั้งวันถืออิริยาบถเดียวยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอนผู้เจ้าก็ไปถามเนี่ยทุกข์ไหมเนี่ยทุกข์นะก็ใครเนี่ยลองยืนมากๆสิครึ่งวันเนี่ยโอ้โหทุกข์สุดๆเลยแต่ไม่ได้ต้องทำเพียรขยันนะขยันก้มกราบกองไฟก้มกราบแผ่นดินเช้ากลางวันเย็นขยันไหมขยันรักษาข้อวัดปฏิบัติอย่างนี้ดีมากเลยแต่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไหมไม่นะไม่ได้พ้นทุกข์กิเลสอกุศลไม่ได้ถูกละไปเลยก้มกราบอยู่การพยาบาทเบียดเบียนเกิดขึ้นมาก็ไม่ทิ้งไม่ละไม่บรรเทาไม่ถ่ายถอนไม่ทำให้สิ้นสุดไปกิเลสถูกทำลายไหมไม่ถูกทำลายเนี่ยฆ่าผิดตัวไงขยันผิดทางเนี่ยเส้นทางเนี่ยสำคัญนะวิจิกิจฉาโสดาบันจึงต้องทำลายให้ได้ไงเส้นทางที่คุณกำลังจะเพียรและเดินไปนะปฏิบัติเลยถูกต้องทุกคนอยากปฏิบัติทั้งนั้นแหละแต่ปฏิบัติเลยเนี่ยปฏิบัติถูกหรือยังต้องกลับมาเช็คตัวเองทันทีว่าตรงตามทางที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ไหมถ้าตรงแล้วก็จบนะเราก็เดินไประยะทางมันไกลหน่อยมันอาจจะไม่รวดเร็วดั่งใจเรานะแต่จริงๆทุกคนน่ะพระศาสดาบอกว่าไม่มีฤทธานุภาพที่จะดลบันดาลว่าจิตของเราจงหลุดพ้นจากอาสวะในวันนั้นวันนี้ทำไม่ได้ที่แท้แล้วเนี่ยมันมีความเหมาะสมของมันเองที่มันจะหลุดพ้นพระองค์ก็อุปมาเหมือนกับลูกไก่เนี่ยที่มันจะเจาะกระเปาะฟองไข่ออกมานะมันต้องใช้เวลาที่เหมาะสมแม่ไก่ไม่มีฤทธานุภาพที่จะดลบันดาลว่าลูกของเราจงออกจากฟองไข่ในวันนั้นวันนี้นะหน้าที่ของแม่ไก่คือกกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่วคุณทำแค่นั้นนะแล้วลูกไก่ก็จะเจาะกระเปาะฟองไข่ด้วยจะงอยเล็บหรือจะงอยปากออกมาโดยสวัสดีได้เองดังนั้นเราก็มีหน้าที่ทำความเพียรไปเดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้ถูกละนันทิตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกจังหวะไหนที่มันยังไม่เชื่อมก็ทำให้เชื่อมกันตลอดเรานั่งสมาธิคูบัลลังก์เราก็นั่งทิ้งความคิดเราออกจากสมาธิคูบัลลังก์มาเดินจงกรมเราก็เดินทิ้งความคิดเราเลิกเดินจงกรมแล้วนะมาทำกิจการงานเราก็ทำกิจการงานด้วยการทิ้งความคิดกิจการงานที่ต้องใช้ความคิดเราก็คิดไปแต่เราทิ้งความคิดแบ่งความคิดออกเป็น2 กลุ่มกุศลกับอกุศลแล้วเราก็คอยทิ้งความคิดอกุศลเห็นนะเราก็ยังทิ้งความคิดได้นะและถ้าความคิดอกุศลเนี่ยไม่มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัสเนี่ยเธอจะปรินิพพานในอัตภาพนี้เลยเห็นนะแค่ทิ้งอกุศลจนอกุศลไม่มีก็เพียงพอพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสคำสอนเนี่ยมันชัดเจนมันคมมันไม่มีความเคลือบแคลงนะเราจะเห็นภาพของการหลุดพ้นที่ชัดแล้วเราก็จะมั่นใจว่าข้อมูลนี้มีมาก่อนภิกขุยุคนี้และอีกหลายๆยุคมันเป็นข้อมูล 2,000 กว่าปีที่เป็นคำศาสดาออกจากพระโอษฐ์ศาสดานะแล้วเราจะรู้สึกถึงความต่อเนื่องของการประพฤติปฏิบัติว่ามันไม่เกิดความแตกต่างเราจะนั่งสมาธิเดินจงกรมหรือเราจะใช้อิริยาบถทั่วไปในปัจจุบันเราก็ยังสามารถที่จะภาวนาได้ต่อเนื่องโอเคถึงมันจะหลุดบ้างอะไรบ้างเผลอบ้างลืมไปนะแต่เราก็คอยระลึก
คอยระลึกพอระลึกได้ปุ๊บเราก็คอยทิ้งอารมณ์เรื่อยๆช่วงระหว่างที่มันไม่ได้พิจารณากิจการงานอะไร มันก็ยังมีความคิดสเปะสปะเข้ามาเรื่อยเพราะเหตุว่าจิตมันเกิดดับตลอดเวลาดังนั้นมันเป็นธรรมชาติธรรมดาอะไรที่ทุกคนมันจะมีความคิดกันอยู่ตลอดเวลาเพราะจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืนมันจะไม่หยุดหรอกมันไม่หยุดคิดมันจะมีการคิดตลอดแต่หน้าที่เราคือรู้ว่าพอคิดแล้วรีบละมันจะเพลินยาวไปขนาดไหนก็ตามรู้เมื่อไหร่ละเมื่อนั้นความเพลินของการคิดเนี่ยมันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆนะมันจะดีขึ้นแต่ไอ้การดีขึ้นเนี่ยมันเป็นการวัดกำลังวัดอินทรีย์เลยนะดังนั้นมันไม่ใช่ว่ามันจะดีขึ้นปุ๊บปั๊บนะเป็นปีเป็นเดือนเป็นปีนั่นแหละนะหรือหลายปีหรือบางคนทำมาหลายปีแล้วมันยังไม่ค่อยสั้นลงก็ไม่เป็นไรเราก็คิดเลยว่าทั้งชีวิตก็ให้ได้เพราะทั้งชีวิตของเราเนี่ย100 ปีเราแลกกับสังสารวัฏทั้งหมดนะที่เป็นจำนวนกับมีปริมาณเท่าเม็ดทรายในแม่น้ำจากต้นแม่น้ำถึงปากแม่น้ำคงคากับมันยาวนานขนาดไหนแล้วเราใช้เวลา100 ปีเพื่อล้มมันเนี่ยโหยมันคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มอีกถึงทำ10 ปี20 ปีมันยังไม่ก้าวหน้านะเพราะบางทีมันวัดยากไงมันจางไปนิดนึงนะภูเขาหินแท่งทึบเอาผ้าลูบไปสึกไปหน่อยเดียวเมื่อไหร่มันจะสึกนะนะมันก็ยังคุ้มแล้วเราจะได้อุปนิสัยใหม่เราได้นิสัยใหม่ไปนิสัยในการทิ้งภพในการทิ้งชาติทิ้งอุปติและทิ้งชาติถ้ามีคนบอกว่าอ้าวกิเลสอย่างเดิมก็เกิดขึ้นมาอีกเราจะตอบยังไงไม่ได้แปลกอะไรกิเลสเหมือนเดิมเกิดมาก็เกิดไปเพราะเราไม่ได้ไล่ลำดับไปทีละตัวเราตัดต้นไม้ที่โคนเราไม่ได้ลิดกิ่งไม่ได้เด็ดกิ่งเด็ดใบนะอันนี้ตัดที่โคนล้มแล้วล้มเลยทั้งต้นนะดังนั้นเป็นธรรมดาที่กิเลสแบบเดิมมันจะเกิดก็เกิดก็ละนะหน้าไหนมาเกิดละเรื่อยๆสิ่งที่เราจะได้คือการเห็นความเป็นอนัตตาเห็นมันเกิดเห็นมันดับเห็นมันเกิดเห็นมันดับตัวตนมันมีชั่วคราวต่อไปอารมณ์ใดก็ตามมันจะหมดราคาด้วยอำนาจของอนัตตานะความเห็นว่าตัวตนมันไม่ได้ถาวรแล้วถ้าอันเนี้ยมันใกล้ถึงแล้วไงมันเป็นอะไรที่สูงที่มีน้ำหนักมากนะน้ำหนักตรงเนี้ยมันได้มากนะมันใกล้มรรคผลเข้าไปเพราะจากการเห็นอนัตตาแล้วเราได้ผลเนี่ยมันจะไปสู่เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาละมันจะเริ่มแยกละว่าธรรมธาตุที่เป็นอนัตตากับผู้ที่เห็นธรรมธาตุที่เป็นอนัตตานั้นเป็นคนละตัวกันเนี่ยมันจะได้ตรงนี้ขึ้นมามันจะได้ปัญญาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละสิ่งที่พระเจ้าต้องการแยกระหว่างสิ่งที่ไม่ตายกับสิ่งที่แก่เจ็บตายออกจากกันประเด็นเนี้ยมันสำคัญมากมันไม่ค่อยมีคนชี้ให้เราเห็นไงนะเราลองดูสิคนที่จะอธิบายที่จะสอนเรื่องเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาแทบไม่มีเลยนะในพระไตรปิฎก12 ปิฎกท้าย12 เล่มท้ายก็ไม่มีเลยนะเพราะนั้นเป็นแง่มุมที่สำคัญที่พระเจ้าก็ทรงตรัสมากพอสมควรอยู่แต่เราไปสุดกันแค่อนัตตาพออนัตตาแล้วต่อไปยังไงไม่ได้มีคนบอกพออนัตตาปุ๊บก็หลุดนิพพานเลยเฮ้ยมันจะไปต่อยังไงเนาะภาพมันไม่ชัดนะเหมือนภาพมันหายไปแต่พอมีเนตังมะมะเนี่ยภาพมันต่อภาพมันเชื่อมแล้วก่อนเนตังมะมะยังมีเอตังมะมะเข้ามาอีกนะพอเห็นอนัตตาแล้วควรแล้วหรือที่เธอจะเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรานี่ถูกขั้นด้วยเอตังมะมะอีก
จากนั้นก็แล้วเธอจะเห็นอย่างไรล่ะเธอก็ต้องเห็นว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาคุณจะเห็นอย่างนี้ใช่คนลากเอากิ่งไม้ใบไม้เธอเจ็บไหมรู้สึกเหมือนถูกลากไปกับพื้นเอาไฟเผาไหมไม่รู้สึกเพราะอะไรเพราะความรู้สึกว่าตัวตนของข้าพระองค์ไม่ได้มีอยู่ในสิ่งนั้นนะนั่นน่ะเป็นการแยกละระหว่างผู้ที่เห็นสิ่งนั้นกำลังเป็นอนัตตากำลังแปรเปลี่ยนกำลังดับไปตัวตนหายไปมีชั่วคราวเราเห็นภาพนี้ทั้งหมดผู้ที่เห็นสิ่งนั้นกำลังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้เป็นอนัตตาไปด้วยไม่ได้แตกสลายไปด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญมากที่ทำให้เราแยกสิ่งที่ไม่ตายออกจากสิ่งที่แก่เจ็บตายนะ พระองค์จึงเรียกปัญญาตรงเนี้ยว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะหรือสักกายันตะนะดังนั้นโสดาบันเนี่ยต้องละสักกายทิฏฐิได้โสดาบันจะละสักกายทิฏฐิคือความเห็นว่าเป็นตัวตนเนี่ยได้แต่ปฏิปทาถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนี่ยคือไกลขึ้นไปอีกโสดาบันจะแก้ได้แค่ความเห็นแต่ความยึดถือในความเป็นตัวตนยังมีอยู่อันนี้ต้องดูดีๆนะตัวตนเนี่ยยังไม่หมดจากขันธ์ห้านะ หมดแค่ความเห็นหมดแค่ความเข้าใจถูกแล้วว่าเฮ้ยขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนจริงหรอกเป็นตัวตนชั่วคราวแค่เกิดมาแปรเปลี่ยนระดับไปแค่นั้นแต่ยังละไม่ได้แต่ปฏิปทาเพิกถอนนะปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะเนี่ยถ้าสำเร็จผลของมันเนี่ยคือความเป็นสักกายะในขันธ์ห้าเนี่ยมันจะหมด นะอันนั้นคือปฏิปทานี้ไปจนถึงอรหันต์เลยนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นถึงความเป็นอนัตตาทั้งหมดแล้วก็ปล่อยวางได้นะนี่ก็คือภาพของการประพฤติปฏิบัติแล้วเราก็จะเห็นทีนี้เราจะเข้าใจหมดละเข้าใจหมดว่าใครปฏิบัติอย่างไรใช้มรรควิธีอย่างไรนะเราเห็นภาพหมดเลยยังปฏิบัติในก้อนของผืนนาหรือเลยจากผืนนามาแล้วในช่วงของลำแสงแล้วยังไม่สุดนะต้องจบตรงรัศมีจบลำแสงอีกนะถึงจะเข้าถึงสภาพธรรมที่ไม่ตาย อันนี้ก็ฝากให้พวกเราไว้นะเป็นข้อประพฤติปฏิบัติและการตรวจสอบนะตนเองในการประพฤติปฏิบัติเราก็จะได้เดินทางได้ถูกต้องปฏิบัติได้ถูกต้องมีเครื่องมือตรวจสอบที่ถูกต้องและความเพียรของเราก็จะไม่สูญเปล่าเราจะเกิดความมั่นใจในการประพฤติปฏิบัตินะเราก็จะได้ก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติด้วยนะสำหรับวันนี้ก็คงฝากข้อธรรมไว้ให้กับพวกเราเพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิและไม่ขาดการเยี่ยมเยียนภิกขุนะซึ่งเป็นเหตุของการไม่เสื่อมของอุบาสกและผู้ที่ได้ทัศนานุตตริยะสวนานุตตริยะจากทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อนุโมทนาสาธุ